สวัสดีทุกคนจากชิงเตาหลังจากที่เราเที่ยวในย่านเมืองเก่าของชิงเตาและหาจุดแวะดื่มกันมาทั้ง2 วันในวันนี้เราจะไปหาที่เดินในที่ที่เป็นจุดกำเนิดของน้ำดื่มยอดฮิตประจำเมืองและพาไปเดินเที่ยวในย่านที่มีแต่คฤหาสน์สไตล์ยุโรปจบด้วยไปตลาดกลางคืนยอดฮิตที่ใครมาที่ชิงเตาต้องรู้จักดูความยิ่งใหญ่ใหญ่เท่าหน้าผมเลยเนี่ยเราจะกินยังไงเนี่ยให้คำเดียวหมดร้านที่เรากินวันศุกร์อยู่ที่ไหนวะชามะลินะเฮ้ยไม่ได้อ่ะอันนี้ไม่ได้เริ่มวันกันที่หน้าพิพิธภัณฑ์เบียร์ชิงเตากันเลยทัวร์ลงพอดีใครจะไปคิดแล้วพอทัวร์ลงนะค่าตั๋วเข้าที่เบียร์มิวเซียมอะฮะจากคนละ60 หยวนอะมันขึ้นเป็น120เลยตอนนี้ก็เลยเดี๋ยวดูในทางทริปแทนครับซึ่งถ้าเวลาในทริปอะมันมีรอบบ่าย 4:30ไอ้ยังได้ราคา60 หยวนอยู่คือเราคิดว่ากะว่าจะมาเดินหน้างานไงเดินแล้วก็เข้าเลยกลายเป็นว่าทัวร์ลงเขามีพวกแสดงโชว์ด้วยไงพอจะเห็นไหมนะมาสคอตที่มันเป็ดอ่ะมันคือเป็ดใช่ไหมเป็ดขวดเบียร์เดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนกันนิดหน่อยฮะไปดูจุดที่สูงที่สุดที่ดูวิวเมืองเก่าได้แล้วกันไปเลยเริ่มวันก็เปลี่ยนแผนเลยครับและไหนๆเช้านี้ฝนไม่ตกอากาศก็กำลังดีเราจะไปกันที่ Signal Hill เนินเขาที่เป็นที่ตั้งของหอวิทยุที่ในอดีตคอยบังคับการเข้าออกของเรือทุกลำที่เข้ามาที่ชิงเตาซึ่งในปัจจุบันก็กลายเป็นสวนสาธารณะที่อยู่บนเนินเขาที่ผู้คนมักจะมาเดินเล่นชมวิวกันครับหอมกลิ่นกุหลาบมากฮะช่วงที่เรามาเนี่ยเป็นช่วงดอกกุหลาบกำลังบานเลยครับเดือน5เนี่ยปลายเดือน5ต้นเดือน6เนี่ยลมอย่างแรงแล้วดอกกุหลาบคือเยอะจริงๆครับที่นี่เดินมาไม่ไกลจากทางเข้าก็จะถึงลานชมวิวที่ผู้คนส่วนใหญ่ก็จะมาดูวิวเมืองจากด้านบนกันตรงนี้แหละครับเดินต่อมาไม่ไกลก็จะมีสะพานที่ให้คู่รักมาคล้องชื่อกันนะฮะเหม็นความรักมากครับตรงนี้ด้านบนสุดของเนินที่เห็นเป็นกลมๆแดงๆก็คือหอชมวิวที่เปิดให้คนทั่วไปขึ้นไปดูวิวจากด้านบนได้ครับซึ่งค่าเข้าก็อยู่ที่คนละ10 หยวนแต่เมื่อวันก่อนพวกเราก็ได้ดูวิวเมืองเก่าที่ลิวี่เลาจ์กันไปละวันนี้พวกเราก็คงไม่ได้ขึ้นไปบนหอนะครับแต่จะแวะร้านกาแฟที่อยู่ติดกันเลยอันนี้เป็นอีกตัวเลือกให้ได้นั่งดูวิวสำหรับคนที่มาที่ Signal Hill กับวันคาเฟ่ด้านในตกแต่งด้วยของวินเทจทั้งร้านและมีเจ้าของร้านออกมาโชว์ตัวตามจุดต่างๆในร้านเลยครับที่สั่งไปเป็นอัลมอนด์ลาเต้กับลาเต้หอมหมื่นลี้มาจีนทุกครั้งครับก็ต้องหอมหมื่นลี้ทุกรอบแล้วร้านนี้ก็ยังมีชั้น2ด้วยอันนี้เจ้าของร้านแนะนำเลยแบบภูมิใจนำเสนอมากเชื้อเชิญให้ขึ้นสุดๆไปกันครับไปด้านบนก็ตกแต่งยังกับอยู่ในหอดูดาวแกยังนำเสนออยู่นะครับเหมือนจะบอกให้นั่งดูวิวตรงนี้ด้วยทุกคนก็เดินลงกันตรงนี้แหละเดี๋ยวเราจะไปถนนอนิเมะนะที่เป็นแบบ
ภาพเพ้นท์อนิเมะทั้งหมดเลยถนนหลงเจียงนะ อยู่ด้านล่างนี่ครับ อยู่ติดกับไอ้ Signal Hill นี่แหละ ระหว่างทางก็ยังมีจุดชมวิวเรื่อยๆครับ มีคนมาวาดรูปด้วย อย่างเท่เลย เดินอยู่ ฝนตก ขอบคุณมากครับ ชิงเต่า พอเป็นพื้นที่ที่มันติดทะเลอย่างเงี้ยครับ เรื่องแดดหมอกฟ้าฝนเนี่ยเดาไม่ได้ครับ วันหนึ่งอ่ะเขาคุยกันนะ วันหนึ่งอากาศเปลี่ยน8 ฤดู ก็เตรียมตัวมาหมวกร่มอะไรก็พกมาเลยฮะจาก Signal Hill ก็เดินมาไม่ไกลครับ มากันที่ถนนหลงเจียง บรรยากาศที่นี่เสริมนักท่องเที่ยวมาก คนเยอะฮะ คนมาถ่ายรูปพวกกำแพงที่เป็นกราฟฟิตี้อ่ะวาดภาพการ์ตูนสไตล์จีบินะฮะซึ่งถนนเส้นนี้ก็ฮิตในหมู่คนไทยมากครับ ขนาดที่ว่าแม่เหล็กติดตู้เย็น1 ใบ8 หยวน2 ใบ15 หยวน3 ใบ20 หยวนขายเป็นภาษาไทยกันไปเลยฝนตกครับ ขายร่มเลยฮะใครมีร่มนี่มาขายเลย10 หยวน10 หยวน10 หยวนทุกคน ตอนนี้ฮะร่มเริ่มขายดีฮะโอ้คนเยอะคนมาถ่ายรูปกัน10 หยวนเอาเด้คนนี้ขาย15ฮะคนนี้ขาย15要不要雨伞？15ไม่เอาผมมีแล้วนี่คนนี้ขาย10ครับผมเดวกันอย่างกับอยู่ล่างมอ15คนหนึ่ง10ขายไปผมมีร่มแล้วผมจะต้องการร่มทำไมโอ้ยหนาวทั้งหนาวแล้วฝนก็ตกแต่คนก็ออกมาถ่ายรูปกันเยอะนะฮะไม่หลบรถกันเลยยืนกันเต็มถนนไปหมดสำหรับคนที่นี่การถ่ายรูปคือเรื่องใหญ่ครับแล้วในถนนเส้นนี้บ้านไหนที่เปิดประตูให้เข้าได้ก็จะมีลานเป็นตลาดของทำมือถ้าใครมีเวลาก็เดินดูได้ครับสุดมุมถนนก็จะเป็นร้านขายของฝากที่คนก็จะมารุมยืนถ่ายรูปกันนอกร้านส่วนพวกเราก็ไม่ไหวแล้วครับเดินเข้ามาหลบฝนในร้านชิลๆดีกว่าแล้วอันนี้คือแมงกะพรุนของจริงเหรอวางโชว์งี้เลยแล้วด้านในก็มีโปสการ์ดขายด้วยซึ่งสำหรับสายปั๊มก็สนุกเลยครับไงล่ะฝีมือเขามีเป็นตู้ตลาดหุ้นเหมือนกันครับแล้วตอนนี้ฮะคนยังไม่แย่งกันซื้อฮะหุ้นลง 5% แทบทุกรายการแต่ยังไม่ถึงเวลาดื่มครับเก็บโควต้าไปที่พิพิธภัณฑ์เบียร์ทีเดียวเลยก็คือถัดจากตรงถนนหลงเจียงเมื่อกี้ฮะแล้วเราเดินมาแค่แยกเดียวเองแล้วเราก็ถึงละนี่ฮะโซนกำแพงแดงกำแพงถนนมหาวิทยาลัยอันยอดฮิตซึ่งทุกคนก็เนี่ยคิวยาวผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ากำแพงแดงนี่มันทำไมทุกคนก็ลุมถ่ายกันฮะเหมือนถ่ายดาราผมงงรับถ่ายรูปไหมจ๊ะรับถ่ายรูปไหมจ๊ะตรงมุมมันก็ไม่เข้าใจว่าแย่งทำไมตอนนี้ตรงมุมแดงเนื้อทุกคนก็แย่งก็เดี๋ยวเราจะไปย่านที่เป็นบ้านนานาชาติ200 กว่าหลังที่สไตล์ไม่ซ้ำกันนะฮะก็คงจะเดินไปกันนะลองดูระหว่างทางก็เดินเจอดอกไม้ได้ตลอดทางแล้วก็มีจุดให้แวะเพียบครับนี่ก็เป็นดอกกุหลาบแบบปลูกข้างทางเลยเดินมาสักพักฝนก็ตกอีกแล้วครับคือฝนน่ะกระแทกหน้าแบบต้องเดินอย่างนี้เลยโอ้ยโคตรประจนภัยเลยนี่อะไรเนี่ยเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฝนตกงงไปหมดละสรุปคือลุยฝนมาตลอดทางจากกำแพงแดงตะกี้มาถึงที่ย่านปาต้ากวนก็ใช้เวลาไปเกือบชั่วโมงเลยครับโอเคครับตอนนี้ก็อยู่กันสายฝนนะกินข้าวนะฮะไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่านะเป็นร้านอาหารที่อยู่ในโซนของปาต้ากวนนะฮะร้านนี้โอเคเจอแล้วดูร้านมาที่ห้องอาหารจินซิ่วครับตอนมาถึงผมก็กังวลมากว่าจะปิดหรือเปล่าวันนี้ซึ่งด้านในนี่คือต่างจาก
ด้านนอกมากหรูหราหรูมากแล้วมีอยู่โต๊ะเดียวฮะ มันเหมือนเรามางานแต่งใครก็ไม่รู้อะที่เราเชิญตัวเองมา ลองดูสั่งเป็นเมนูเกี๊ยวซีฟู้ดเหมือนเดิมยังไงอยู่ชิงเต่าต้องกินเกี๊ยวซีฟู้ดครับแล้วก็อะไรอ่ะออยสเตอร์ย่างใช่สั่งออยสเตอร์ย่างไปด้วย2ที่ลุยฝนกันมาก็เริ่มที่ของร้อนก่อนเลยครับเป็นต้มกระดูกหมูใส่มะระสไตล์ซานตงเหมือนปากุเต๋ใช่เหมือนปากุเต๋มากรสชาติใช่เลยคือปากุเต๋ต่อไปคือเกี๊ยวซีฟู้ดรวมครับแล้วราคาคือถูกกว่าร้านเมื่อวันก่อนอีกนะเนี่ยสีดำนี้ไม่ต้องเดาเลยฮะปลาหมึกแน่นอนครับแต่ไม่ใช่ครับสีดำคือเกี๊ยวปลาอินทรีแล้วสีเหลืองก็เป็นปลาอินทรีเหมือนกันแต่มีต้นหอมด้วยทุกสีเป็นเกี๊ยวปลาอินทรีหมดเลยครับยกเว้นสีขาวฮะที่ยังคงเป็นหมูซีฟู้ดและไฮไลท์ของที่นี่กับหอยนางรมย่างที่โคตรใหญ่ซึ่งสไตล์ซานตงก็จะย่างแล้วใส่วุ้นเส้นกับกระเทียมแบบนี้ครับให้เทียบความใหญ่เลยแล้วมาแบบร้อนๆด้วยดูขาวยิ่งใหญ่ใหญ่เท่าหน้าผมเลยเนี่ยกูจะกินยังไงเนี่ยให้คำเดียวหมดไม่จะยังไงเนี่ยอ้าให้สุดปากแล้วยัดเข้าไปเลยมันกระเทียมมันซีอิ๊วมันทะเลมื้อนี้เกินอิ่มครับสำหรับที่นี่จะเปิดปิดเป็นเวลานะครับมี10 โมงถึงบ่าย 2กับบ่าย 4 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มครึ่งจะเรียกว่าร้านลับก็ได้ครับลับเหมือนร้างอ่ะคือที่นี่เป็นร้านอาหารของพื้นที่ที่เป็นสถานพักฟื้นที่อยู่ในย่านปาต้ากวนอีกทีครับทำให้พื้นที่ตรงนี้มีระเบียงยาวให้เดินเล่นดูวิวริมทะเลแบบนี้ได้เลยซึ่งถ้าฝนไม่ตกเนี่ยผมว่าเดินได้ยาวๆเลยครับลมทะเลตีหน้าแบบลมแรงมากโอเคกลับมาเดินในร่มไม้กันบ้างสำหรับประวัติย่านปาต้ากวนคร่าวๆนะครับในอดีตที่นี่เคยเป็นย่านบ้านพักตากอากาศสุดหรูที่รัฐบาลเยอรมันสร้างให้ชาวต่างชาติและข้าราชการชั้นสูงซึ่งชื่อปาต้ากวนเนี่ยให้แปลตรงตัวก็คือ8ประตูใหญ่โดยถนนสายหลักทั้ง8สายในย่านนี้ถูกตั้งชื่อให้ตรงกับประตูหรือด่านโบราณที่สำคัญในประวัติศาสตร์จีนและเต็มไปด้วยอาคารบ้านพักตากอากาศกว่า200หลังซึ่งสร้างด้วยสถาปัตยกรรมหลากสไตล์จากมากกว่า20ประเทศปัจจุบันที่นี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ผู้คนมาเที่ยวไม่ขาดสายเลยและมีหนังหลายเรื่องมาถ่ายทำที่นี่ด้วยครับขนาดห้องน้ำในย่านนี้ยังคุมธีมแล้วยิ่งถ้าใครมาช่วงเนี้ยก็จะได้เจอดอกกุหลาบอยู่ทุกมุมถนนเลยที่นี่มันแปลกอะมันไม่มีอะมันไม่มีแบบกูอยู่นี่ฉันอยู่นี่โอ้เราเป็นกระจกหมดเลยฮะสมชื่อนะเป็นพิพิธภัณฑ์สถาปัตยกรรมนานาชาตินะฮะก็เจอทั้งบ้านเดนมาร์กสเปนเยอรมันอังกฤษฝรั่งเศสคือด้านในอ่ะก็เป็นพิพิธภัณฑ์แหละแต่แนะนำเลยถ้าจะมามันมาทั้งวันมันมีแพ็กเกจซื้อเข้าได้4บ้านเข้าได้8บ้านโอ้โหทั้งวันจริงๆถ้าใครมีเวลานะมันก็เดินเพลินครับเดินเพลินเฮ้ยทั้งสวนทั้งบ้านอ่ะคฤหาสน์แต่ละหลังมันไม่เหมือนกันเลยฮะมันดีมากหลังจากเดินเล่นกันมาทั้งวันก็ถึงเวลาที่เราจะไปที่พิพิธภัณฑ์เบียร์กันครับกลับมาอีกครั้งครับคราวนี้ฝนตกโอเคกูจะได้เดินเข้าไปข้างในเลยโอ้โหคิวอย่างเยอะฮะโชคดีครับไม่ต้องต่อคิวเลยฮะรันพอดีเลยเราไปกันเลยครับสำหรับพิพิธภัณฑ์เบียร์ชิงเต่าค่าเข้าจะอยู่ที่คนละ60หยวนสามารถเข้าได้ทั้งโซน A และโซน B โดยโซน A จะเล่าพวกประวัติความเป็นมาของชิงเต่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันส่วนในโซน B จะเน้นให้ดูเครื่องมือกับกระบวนการผลิตครับเข้าโซน A กันเลย The World of ชิงเต่า
ดี๋ยวผมจะเล่าแบบคร่าวๆให้ทุกคนฟังไปด้วยละกัน เริ่มตั้งแต่ปีค.ศ. 1903 ในช่วงที่เยอรมันปกครองที่ชิงเต่าชาวเยอรมันและชาวอังกฤษอยากดื่มเบียร์ที่มีรสชาติแบบที่บ้านเกิดจึงร่วมกันตั้งโรงงานเบียร์แห่งแรกขึ้นในชื่อ Anglo-German Brewery โดยนำทั้งสูตรในการทำพร้อมกับเครื่องจักรเข้ามาตั้งโรงงานที่นี่เลยซึ่งภายหลังจากที่จบสงครามโลกครั้งที่ 1โรงงานแห่งนี้ก็ถูกทางการญี่ปุ่นเข้ามาดูแลกิจการต่ออีกทีครับก็เป็นภาพที่โรงงานเบียร์ชิงเต่าในสมัยที่ญี่ปุ่นปกครองนะฮะโดยที่บริษัทที่เข้ามาดำเนินกิจการต่อจากเยอรมันคือบริษัทใดนิปปอนเบียร์นะฮะบริษัทแม่ของอาซาฮิกับคิรินนั่นแหละพาร์ท A เป็นประวัติศาสตร์ล้วนๆครับก็ตั้งแต่ก่อตั้งโดยเยอรมันและญี่ปุ่นมาเทคโอเวอร์ต่อแล้วก็จบสงครามโลกจีนก็จัดการต่อเลยมึนประวัติศาสตร์ครับมึนตอนนี้นะเมื่อไหร่จะได้กินอยากกินมากดื่มฟรี2 แก้วอยู่ที่ไหนมันให้ฟิลจีบิกมากเลยมันเหมือนโรงงานช็อกโกแลตอะไอวิลลี่วองการวมกับจีบีอะฮะดีไซน์มันเท่ดีบอกว่าพาร์ท B เนี่ยผมต้องได้กินแล้วนะทุกคนนะจุดประสงค์เดียวหิวคือเมื่อกี้เดินผ่านยายทำปากเงี้ยคือยายแบบเปรี้ยวปากมากอะยายอยากกินมากยายบอกอะไรตลกเลยเอาล่ะเข้าโซน B กันเลยครับห้องแรกจะให้ดูเครื่องจักรที่นำเข้ามาจากเยอรมันตั้งแต่สมัยเริ่มสร้างโรงงานกันเลยก็คือคนเยอรมันนะฮะสมัยนั้นนะครับคือกินน้ำเปล่าแล้วท้องเสียแต่พอกินเบียร์ไม่เป็นไรคนก็เลยกินเบียร์กันเพราะว่านะจริงๆกินเบียร์ไม่เป็นไรเพราะอะไรเพราะว่ามันต้องต้มน้ำไงจริงปัญหาไม่ใช่เบียร์ปัญหาคือน้ำไม่ได้ต้มห้องต่อมาจะเป็นการเล่าว่าในน้ำดื่มยอดนิยมเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง 1. คือข้าวบาเล่ครับก็จะเล่าไปตั้งแต่สมัยยุคหินเมื่อ 13,000 ปีที่แล้วที่หน้าตามันจะเหมือนโจ๊กข้นๆหมักกับยีสต์ธรรมชาติแบบในหม้อหินนี่เลยพอได้น้ำข้าวต้มหวานๆแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเข้ามาตัดความหวานคือฮอปส์ทำหน้าที่ใส่ความขมอันเป็นเอกลักษณ์กับช่วยสร้างกลิ่นหอมเฉพาะตัวและยังช่วยให้น้ำหมักที่ได้เก็บได้นานยิ่งขึ้นครับเมื่อได้น้ำมัลต์ที่หวานและกลิ่นหอมของฮอปส์ตัวเปลี่ยนเกมที่แท้จริงคือยีสต์ครับโดยการให้ยีสต์กินน้ำตาลจากมัลต์และเปลี่ยนให้กลายเป็นแอลกอฮอล์ซึ่งยีสต์ของชิงเต่าจะใช้สายพันธุ์ดั้งเดิมที่นำมาจากเยอรมนีตั้งแต่ปี 1903 ใส่อยู่ในเซฟแบบนี้เลยและสุดท้ายก็คือน้ำครับซึ่งถือเป็น 90% ของเบียร์เลยนี่ใช้น้ำจากเหล่าชานะฮะในการต้มน้ำเพื่อมาทำเบียร์นะฮะซึ่งนี่คือวัตถุดิบหลักนี่แหละสำหรับทำเบียร์ชิงเต่าครับต่อไปจะเข้าโซนห้องมืดนะครับผีเยอรมันจาก100 ปีที่แล้วผีจริงเลยผีจิ๋วเฮ้ยผีจิ๋วจะมีสเปรย์กลิ่นฟีดออกมาได้เป็นกลิ่นเบียร์นะฮะเดี๋ยวตรงนี้เป็นโซนสาธิตกระบวนการหมักยีสต์มันมืดมากเลยนะน่าจะเป็นช่วงยุคปัจจุบันนะสวัสดีครับเฮ้ยผีสตาฟฮะเขาขี้อายนี่ผีจิ๋วสตาฟนี่เป็นโซนห้องเก็บเบียร์นะครับการจราจรติดขัดนะผมคิดว่าทุกคนน่าจะเริ่มลงแดงเปรี้ยวปากแล้วล่ะทุกคนแบบเดินหลายสเตชันเกินนะเริ่มที่จะหิวแล้วไม่ได้แล้วตอนนี้มันมีกลิ่นเบียร์ตลอดเลยแต่ทางเข้ามาถึงช่วงที่เรารอคอยแล้วนะช่วงเบียร์เทสติ้งนะครับเฮ้ยกลิ่นหอมมากเลยอ่ะอย่างเงี้ยจริงๆได้มาแล้วครับแก้วแรกของพวกเรา
มาพร้อมกับถั่วทอดรสเบียร์ครับ ถึงเวลาที่เรารอคอยนะฮะเบียร์ชิมเหล้า แล้วในห้องชิมเบียร์ก็มีแก้วให้ดูทุกรุ่นวางโชว์เลย ดื่มเสร็จห้ามเอาแก้วกลับนะครับ ให้ดื่มกับดูได้อย่างเดียวนะ จบแก้วแรกผมก็ยังปกติดีครับ1,000,000%ห้องต่อมาก็จะให้เราชะโงกตัวดูสายการผลิตในโรงงานแบบแง้มๆครับ ต่อด้วยห้องแพคเกจจิ้งที่ผ่านการเวลามากกว่า100 ปี และสรุปประวัติความเป็นมาที่เราได้เห็นในโซน A อีกรอบครับ ต่อไปสำหรับสายช้อปปิ้งครับ อันนี้จะเป็นโซนของฝากเลย นี่เท่มากอะ200 หยวนนะฮะ แก้วมัด เป็น moisturizing sleeping mask ฮะทำจากฮอป อันนี้กลิ่นน่าดื่มมากครับ เป็นครีมล้างหน้ากลิ่นเบียร์ สบู่เบียร์ สบู่ฮอป และที่ห้ามพลาดครับ อันนี้พวกเราชอบมาก ห้องทดลองการเมาครับ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันดูดอ่ะ มันเหมือนมันไหลๆอ่ะ มันเหมือนมันดูดไปทางเนี้ยแบบ มีไม่เมานะร้านที่เรากินวันศุกร์อยู่ที่ไหนวะ ปีลึกมากครับ ห้องมันดูดสมองออกไปดีกว่า ต่อไปครับ ถึงเวลาแก้วที่ ตอนเนี้ยให้ฟิลเลย โรงเบียร์เยอรมันตะวันจีน ชิงเตาเลยใช่เลย 2 เช่นเคยครับ ไม่ได้สนับสนุนแต่ให้มาลองกันเอง โดยรวมคือสนุกนะฮะ ก็คือเราจ่ายเนี่ยคนละ 60 หยวน ได้เบียร์ 2 แก้ว แล้วด้านในอ่ะพิพิธภัณฑ์ทำดีมาก ถ้าคนชอบประวัติศาสตร์นะโซน A ก็เข้าไปได้ แต่เดี๋ยวเขาจะสรุปอีกทีอ่ะโซน B ก็คือสิ่งที่เราเห็นในโซน A อ่ะเดี๋ยวโซน B เขาจะย้อนมาให้เราเห็นอีกพร้อมของฮะแต่โซน B อ่ะสนุกโซน B นี่คือเราได้เห็นพวกอุปกรณ์ต่างๆที่เคยใช้เมื่อสมัยก่อนนะเราได้เห็นว่าโรงงานเบียร์ในปัจจุบันเป็นยังไงคุ้มครับอันนี้คุ้มโอเค เดี๋ยวเราจะออกจากตัวพิพิธภัณฑ์แล้วนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินตอนเย็นกันไปกันเลยไป จากพิพิธภัณฑ์เบียร์ก็เดินไม่ไกลครับ ประมาณ15 นาที มากันที่ตลาดกลางคืนไถตง มาถึงก็เจอเลยครับ น้ำพุเพื่อนเก่า ตลาดหุ้นเบียร์นะครับ มีตัวที่เขาไม่ฮิตด้วยนะเนี่ย มีดูดิโหลงทั้ง3 หยวน ทุกคนก็ถ้าจะเอาแก้วก็ต้องสแกนก่อนนะฮะ จะได้แก้วฟรี แต่ละคนเนี่ยคือแบบถือกับแก้มพร้อมฮะ ภายในตลาดกลางคืนก็มีของกินหลากหลายครับ แล้วยิ่งอาหารทะเลที่นี่คือเยอะมาก โดยเฉพาะปลาดาวหอยเม่นนี่มีเป็น10 ร้านเลยครับ นี่คือเศษซากอารยธรรมมันเรียงกันอย่างนี้เลย โอ้โหฝากระเบื้องหอยเม่น มีฝาปลาดาวด้วยปลาดาวเขาเรียกฝาปะ ร้านไก่นี่ก็คนเยอะครับมาอย่างยาว แล้วที่เจอได้ตลอดถ้าเป็นที่ตลาดกลางคืน หรือถนนคนเดินในจีน เจออีกแล้วครับ น้ำตกครับ น้ำตกนี่มันตกคนได้ตลอดจริงๆ มาถึงแล้วก็ต้องเข้าครับ มาเดินดูกันว่าน้ำตกเนี่ยมันจะต่างกับน้ำตกที่อื่นยังไง ยังคงเป็นร้านขายของฝากที่มาในธีมของเทพประธานทรัพย์นะครับ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นร้านเล็กๆ แต่ข้างในนี่คือห้างเลยทุกคนจะเสื้อผ้าจะปิ่นปักผม จะจุ่มหาดาราที่ชอบ จะสร้อยตามปีเกิด เอาเป็นว่าเดินออกดีกว่าครับ ร้านขายของฝากเพื่อนรักเข้ามามีแต่ความสนุกไอ้ร้านน้ำตกเนี่ยชอบจริงๆเลยมาแล้วนี่เรามาออกโอ้รูนี้สวย โผล่มาอีกซอยที่เป็นของกินทั้งเส้นเลยครับ ก็คือเหมือนเดิมฮะเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็แจกพวกเนี่ยแจกของกินฟรีอ่ะไปเรื่อยๆผมได้ไหมครับอะไรไม่รู้ข้าวพองคือใครให้อะไรมาผมชิมหมดครับ ไม่เคยปฏิเสธ อยู่ที่เนี่ยเมืองผีฮะผี
ผีทั้งเมืองสักพักกับผีจิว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 ผีเฮ้ยผีปลายผีทั้งเมืองเบียร์ก็ยังแจกให้ชิมนะฮะนี่เป็นเบียร์สดโอ้นี่ลิ้นจี่แบบสดขนาดไม่มีความเป็นน้ำเด็กดีอยู่ในนี้เลยครับชามะลินะเฮ้ย ในส่วนของรสชาตินะครับ ไม่ได้อ่ะอันนี้ไม่ได้อันนี้รสชาติชากับเบียร์มันแยกออกจากกันเลยอะ ยังไม่จบกับการชิมไปเรื่อย แล้วร้านนี้ใจดีมาก ผมขอชิมได้ทุกตัวเลย นี่กินถังคูลู่อ่ะมีรสกินถังคูลู่ด้วยนะกินเที่ยวโคตรแตกอ่ะพี่กิ๊กลองชิมดู แปลก มันเหมือนน้ำหวานนะฮะมันเหมือนน้ำหวาน ไม่รู้สึกถึงแอลกอฮอล์เท่าไหร่ ใช่ มันไม่รู้สึกเอาความรู้สึกน้ำหวานแบบน้ำหวานจริงๆอ่ะ เดินต่อกันเลย ภายในถนนเส้นนี้ก็มีร้านที่เราสงสัยอยู่ร้านหนึ่ง คือคิวมันยาวมาก แทบทุกบูธ โดยเฉพาะร้านเนี้ยฮะ ก็ไปตอบเขามา นี่ร้านขาหมูย่าง คิวยาวมาก1 อัน 20 นะฮะตอนนี้ฮะคิวยาวกว่าเดิมอีก ก็คือมันจะเรียกว่าขาหมูก็ไม่เชิงนะเนี่ยคือเป็นส่วนข้อเท้าหมูโอ้ร้อนจีเอางี้ทุกคนรอก่อนขอเดินให้มันหายร้อนมันร้อนแบบมือพองอ่ะ จริงๆที่บ้านเราจะเรียกกันว่าคากินั่นแหละครับ ระหว่างเดินหาที่นั่ง รอให้คากิมันหายร้อน ก็มาเจอร้านนี้ต่อเลย ร้านนี้ขายเกี๊ยวหน้ากระทะที่ปกติจะขายกันในช่วงกลางวัน เรามักจะหมดไวมากครับ ร้านนี้เจอโดยบังเอิญ ผมชอบแบบแซ่บครับแซ่บมาแล้วนี่อันนี้เขาเรียกว่าตัวเขียนะ เป็นเกี๊ยวตามฉบับของชิงเต่าเนี่ยจะเป็นเกี๊ยวจีกับกระทะปกติเนี่ยอันนี้จะเป็นอาหารเช้าแต่ว่าเรากินตอนกลางคืนไงเจออยู่ร้านเดียวที่ขายตอนกลางคืนนะร้อนมากๆกุ้งข้างในอ่ะหวานมากอร่อยจริง ต่อไป ข้อเท้าหมูย่างที่รอคิวมานานมาก ชิ้นหนึ่งดูความใหญ่ฮะไม่เคยกินมาก่อนฮะดูเล็บมันร้อนเลยอ่ะอร่อยมากนี่ยังร้อนอยู่นะเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้มันร้อนแบบร้อนจีเลยร้านน่าจะย่างไม่ทันอ่ะมันร้อนอย่างนี้เลยฮะ แล้วก็ยังมีอีกหลายร้านเลยครับ ที่น่าสนใจในตลาดไถตงสำหรับวันนี้ก็ทั้งกินทั้งดื่มกันเต็มที่เลย เน้นในโซนที่ใกล้เมืองเก่ากันทั้งวัน แต่ในวันพรุ่งนี้เราจะไปขึ้นยอดเขากัน ตอนต่อไปเราจะเดินทางไปเทือกเขาที่เป็นต้นกำเนิดของวัตถุดิบหลักในการทำเบียร์ชิงเต่า และยังเป็นที่ที่จินซีฮ่องเต้เคยมาเสาะหาความเป็นอมตะถึง 3 ครั้ง ซึ่งจะสมบุกสมบันกันแค่ไหน ก็ฝากติดตามกันใน EP ต่อไป มาทำอะไรที่นี่นะ กับการตามล่าหายาอายุวัฒนะที่เหล่าชานเทือกเขาแห่งเซียนสำหรับคืนนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย